รับทุกท่านเข้าสู่ปากกีจันแนวนิวแทบล็อกกว่าจะแนวเสร็จที่ทุกคนถึงตอนนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ของการรีแคปนะครับเพราะคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์รีแคป Love of สีลม EP 2จ้ามาแล้วกำลังมาติดนะทำ2 EP ติดเลยนะเนี่ยใช่แล้วก็มาแล้วเหมือนกันมาแล้วเลขที่บัญชีแล้วมาสามารถสนับสนุนพวกเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงหรือว่าการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงให้กดกระดิ่งรู้ก่อนต่างๆนานานี่ก็ฝากกันด้วยนะจ๊ะแฟนเก่าสมมุติว่าเราเคยมีแฟนเก่าของช่องแฟนเก่าช่องอะไรเงี้ยแฟนที่แบบว่าเอ้ยตายแล้วมาแล้วนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ก็ฝากเรียกเพื่อนๆกลับกันมาด้วยนะจ๊ะทุกคนฝากด้วยนะเรากลับมาแล้วแน่นอนเราทำนี้จบแน่เดี๋ยวทำให้จบเนาะแต่ว่า พูดแล้วนะซีรีส์อาจจะจบไปแบบสัก3 เดือนแล้วเราก็เดี๋ยวทำตามต่อโอเคเข้ามารีแคปกันดีกว่าทุกคนเอาจริงนะทุกคนอันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกจะเรียกว่าอะไรดีอะทุกการตอบรับเนาะเพราะว่าพอลงไปคลิปแรกก็ก็แบบใช้ได้เลยล่ะก็ยังนานแต่ขอบคุ ค ณ นรอดูอยู่น่ารักมีคุณภาพนะน่ารักมากแต่ว่าก็อยากฟังคนอื่นเขียนด้วยเนาะว่าแคปยังไงบ้างมาร่วมแคปกับเราด้วยเนาะนี้เนาะได้ดูแล้วรู้สึกไงคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาแชร์หน่อยใช่ประเด็นนี้เราไม่ได้พูดถึงขอพูดหน่อยสิคะอะไรอย่างเงี้ยขอพูดเรื่องนี้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ามาเลยยินดีมากนะครับยินดีฟังมากแล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะการพูดชื่อเราในทุกช่องทางฝากแฮชแท็กด้วยนะจ๊ะแม้ว่าจะเป็น YouTube Channel IG เนาะ X อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากด้วยจ้ะ Facebook ด้วยแบบผมใช่เอาล่ะ EP 2เป็นไงบ้างยังไงสิเราภาพรวมก่อนเอาภาพรวมก่อนไหมภาพรวมภาพรวมเป็นไงภาพรวมเดี๋ยวเราเรื่องทีละเพลินนะดูเพลินจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับป๊อปนะโดนขโมยซีนแหละขโมยซีนอะไรวิปครีมขโมยซีนว่าละหล่อนควรหยุดไปปฏิบัติธรรมเดี๋ยวนี้หล่อนควรหยุดไปปฏิบัติธรรมเดี๋ยวนี้เพราะมันไม่ช่วยอะไรกันหล่อนเลยหนูหน้าทำไมวิปครีมมันแบบมันฝังลึกขนาดนั้นเลยจริงจังนะก็เรื่องจริงไม่นี่จะเรื่องถูกค่อนข้างจะแบบแนวอย่างนี้นะแบบว่ามาแบบเป็นแบบค่อนข้างจะแบบไม่ได้มีแบบฟุบฟับอะไรมากแต่พอวิปครีมปรุ้งอย่างนี้ใช่ค่อนข้างจะว่าแนวราบเป็นหน่อยอันนี้อาจจะพยายามเล่าหลายๆเรื่องใช่พร้อมๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเขาวางพอยต์ไว้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้มันก็เลยกลายว่าพอความหลายๆเรื่องแล้วมันก็จะมันเหมือนยังมีความแบบไม่ประติดประต่อบางอย่างอะไรเงี้ยมันก็จะมีกระโดดบ้างมีความไม่สมูทบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะแต่เทมโปอย่างที่พี่ปอนเราคุยกันเมื่อกี้ว่าเทมโปมันดูโลใช่คือจริงๆแล้วว่าอย่างที่ออฟบอกเนาะพี่ว่ามันเหลือมันเหมือนมีหลายประเด็นเพราะว่า EP เนี้ยเราเหมือนเรารู้จักตัวละครมากขึ้นอ่ะตัวละครหลายตัวขึ้นพอรู้จักตัวละครหลายตัวขึ้นแต่ปรากฏว่าวิธีการจังหวะการเล่ามันดูสโลว์ปกติมันดูสโลว์ไงก็ไม่รู้อ่ะมันดูเทมโปมันสโลว์ทั้งที่มันอยู่ในทัมมิ่งแบบระยะเวลาในการนำเสนอเท่ากันอ่ะนึกออกไหมแต่ว่าวิธีการทำไมมันดูแบบมันดูยืดพาร์ทนั้นแล้วมากระชับพาร์ทนี้อันไหนที่มันกระชับสนุกเช่นแบบพาร์ทที่เป็นที่มีแฟนสาวออกมาอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันกระชับนะแล้วดูแล้วสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในขณะที่บางอย่างหรือว่าเขากำลังทิ้งให้ตัวละครมันมีทัมมิ่งหรือเปล่าไม่รู้นะมันก็เลยดูกลายมาเป็นเหมือนกับจังหวะของแบบผู้กองนึกออกมาที่แบบว่าดูเพลย์ลิสต์แล้วฟังอะไรดูIGแล้วแบบว่ามีเทคไทม์แต่ว่าส่วนตัวพี่ว่าแต่ว่าทัมมิ่งแบบนั้นน่ะส่วนตัวพี่กับไม่ได้รู้สึกว่ามันสโลว์มันปล่อยให้ตัวละครได้เล่นอยู่มันยังมีจังหวะการเล่นของตัวละครแบบที่มันเป็นแบบใช้เวลาแบบเนี้ยนึกออกไหมแต่ว่าบางอย่างบางเรื่องเช่นจังหวะที่มันดูเร้าแต่มันดูสโลว์สำหรับเราน่าจะเป็นเรื่องแบบพวกแบบว่าแม่จีนที่มาเป็นสปอนเซอร์รถข้างหน้าอะไรเงี้ยส่วนตัวพี่นะ
พี่ว่ามันดูแบบอืมดูมีแอคชั่นนะแต่ว่ามันดูแบบมันยังเหมือนแบบ มันยังไม่ได้ถูกร้อยเรียงเข้ามาแบบ จะบอกว่าไงดีอะเหมือนจังหวะผมว่าของ จัง EP เหมืแรอนจังหวะกๆอ่ะ การจังหวะอีดิทอะจังหวะอีดิทผมว่ามัน เอ มี อ ส่วน มัน เออ สำคัญ มันเหมือนมันเหมือนเป็นซีเควนซ์มาวางด้วยกันแต่ไอ้รอ อ่า ยเชื่อมมัน อืม ไม่ ใช่ มันไม่ ใช่ ดึงแล้วมันฟุบปะมันมันเห็นได้ชัดที่สุดฉากที่เราคุยกันนั่นแหละฉากที่เกี่ยวที่เล่าอดีตให้ฟังอ่ะ อืม นั่นแหละ อืม ให้แฟลชแบ็กให้กับคุณตำรวจฟังมาชัดเจนมากเลยกับการที่รู้สึกแบบมันเป็นภาพแบบแปะแปะแปะอร่อยมากแต่เรื่องปุ๊บแล้วก็มันขาดการผสมการเชื่อมต่อที่ลงตัวตรงเนี้ย เป็นสิ่งหนึ่งที่มองว่าน่าเสียดายไปนิดนึงเพราะมันไม่รู้สิคืออารมณ์ตอนนั้นคือแบบมันมีคำแล้วก็มีการเด้งออกมาทีหนึ่งตรงฉากตัวนั้ เพ น ราะ นะ ว่าส่วนตัวพี่รู้สึกว่าพอมันเล่าแบบคอมิกแบบเนี้ย มันเลยรู้สึกว่าตัวละครมันไม่ได้ตัวละครที่วิธีการเล่าของตัวละครอย่างวายุอ่ะมันดูแล้วมันดูแบบ เอ้ยมันดูเล่าแล้วดูแล้วบอกอุ้ยตายแล้วอยากให้เราเชื่อว่ามันเรื่องราวมันเกิดขึ้นอ่ะ แต่พอมันดูแบบ ภาพที่มันออกมามันดูเหมือนตลกอ่ะเอาตรงๆมันดูแบบ ดูไม่จริงจัง ดูไม่จริ ดู ง ไม่จริงจังดูไม่จริงดูไม่จริง เอ ดู อ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา แล้ คื ว อไม่แน่ใจว่าไม่ต้องการให้ไม่ให้มันดึงดราม่าเรื่อง อ่า ของครอบครัวหรือเปล่า อ่า อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นไปได้ตรงนี้ไหมเพราะว่าเหมือนกับแม่ก็ไม่ใช่เซฟโซนนะพูดจริงๆนะโหติดหนี้มาเป็น800,000พี่น้องสาวหรือพี่สาวเนี่ยมาทิ้งลูกให้เลี้ยงอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเอ๊ะเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่ามันคือแบบว่า แต่จังหวะมันค่อนข้างจะไม่ค่อยกลมอ่ะในตรงนั้นน่ะ ที่เล่าเรื่องอดีตอ่ะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเล่าเรื่องดราม่าแล้วอยากดูดราม่าแต่เรารู้สึกว่า อืม ไม่ว่าจะเล่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันอยากให้รีเฟล็กไปถึงตัวละคร อืม แต่พอมาอันนี้แล้วมันพี่ว่ามันรีเฟล็ก น้อยขอโทษครับรีเฟล็กน้อยจน แล้ววันนี้ในพาร์ทของตัวหลักอะผมว่ามันมีความเย้ยไปหน่อย ไม่รู้นะส่วนพาร์ทของตัวหลักซึ่งคือบทพูดอะเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนผมว่ามีส่วนของการอีดิทบางอย่างที่มันทำให้ดูแล้วว่ามันไม่ฉึบฉับมันไม่กระชับเท่าไหร่เงี้ยถ้าเทียบกับฉากที่เป็นตัวละครสมทบอันนั้นดูมีสีสันวันเนี้ย ทั้งหมดเลยแม้กระทั่งตัวเจ๊เปยตัวไทยตัวคุณโรสอย่างเงี้ย ทุกคนแบบพอฉากเขาออกมาเรารู้สึกว่าเราอยากจะมันมีแรงกระตุ้นอะไรบางอย่างที่เราอยากจะดูอะในการปล่อยคำพูดหรือปล่อยบท conversation ของเขาออกมา แต่ว่าตัวกับตรงข้ามกันกับตัวละครหลัก ซึ่งไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่บางซีนผมว่ามันดูย้วยไปหน่อย มันดูล่างไปมันดู มันน่าจะคมกว่านี้ ใช่มันทำให้รู้สึกว่า วันนี้ตัวละครสมทบค่อนข้างขโมยซีนอยู่เหมือนกันนอกจากวิปครีมแล้ว มันแต่วิปครีมเรื่องจริง มันเป็น วิ ส ป องตัว ครีมเรื่องจริง คือปอรู้สึกว่าจริง ๆ แล้ว อย่างตัวหลักอะนะ สิ่งที่แครี่ตัวหลัก ตั้งแต่ซีนแรกจนถึงซีนสุดท้ายได้ของวันเนี้ยคือ acting ของน้อง acting ที่เขาเล่นละเอียด คืออย่างที่เราคุยกันอะเนาะมันริทึมมันเป็นเทมโปเดียวเลย ใช่ แล้วพอมันเจอเทมโปเดียวไปเรื่อยๆปุ๊บอะอารมณ์ที่มันค่อยๆถอยออกจากเนื้อเรื่องอะมันค่อยๆออกมาเองมันก็ค่อยๆซึมออกอะแต่ ใช่ สิ่ง เรา ที่โฮเรายังเป็นเส้นไปได้กับ EP ก็คือ นี้ก็ acting คื ของน้อง เรื่อง acting ของตัวน้องทั้งสองคนแล้วก็อย่างว่าแหละองค์ประกอบอื่นๆที่แบบโอ้โหน้องไทยเล่นเนาะแต่ละคน ต้องแล้วก็ตัวประกอบตัวเล็กตัวน้อยก็เล่นได้โอเค เพราะว่า นะ เอาจริงๆอ่ะด้วยเนื้อเรื่องเองอ่ะมันอาจจะแบบไม่ได้มีเนื้อเรื่องใหม่เข้ามาเยอะด้วย ใช่ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ติดตามอะไรที่มันแบบ moving forward แบบเยอะๆเยอะๆเพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าเรื่องใหม่ ๆ ที่เข้ามาหลักๆแล้วก็คือเรื่องของจะมาเป็นสายสืบตอนจบ ใช่นั่นคือ เพ focal ราะจ point ริง ตอนจ ๆ บ อย่างตัวน้องผู้หญิงอ่ะ เรามีการคาดเดากันอยู่แล้วตั้งแต่เนอะตั้งแต่ต้นๆตั้งแต่ จริงๆแล้ว ว่าน่าจะเป็นเพื่อนสาวหรือเปล่า เพื่อนสาว โป แหละ เชซึ่งอ้นเล่นออกมาได้ดี สนุก ตัวละครอื่นๆ ก็ยังคงรู้สึกว่าเป็นคาแรคเตอร์ไทป์ที่เป็นค่อนข้างจะแฟลต ยังไม่ ใน ได้มี EP ด้า นี้ น นะ อื่น ต่อไปอาจจะแบบว่ามีการพัฒนาให้มันดีขึ้นหรืออะไรก็ต้องติดตามมันดูต่อไปประมาณนั้น อันนี้มันมีความสำคัญเนาะตัวละครแถว2แถว3เอาตรงๆเพราะว่าเอาจริงๆในแง่ของถ้าเป็นในแง่ของวรรณกรรมเนอะดรเนอะพี่ว่าจริงๆแล้วตัวละครแถว2แถว3มันสามารถเป็นได้ทั้งแง่งามของชีวิตและเนื้องอกของชีวิตเหมือนกัน เพราะว่าเรื่องราวเอาจริงๆเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดต่างๆนานาที่มันจะบอกว่าเป็นแง่งามได้อย่างไร หรือว่าเป็นเนื้องอกได้อย่างไรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาพร้อมกับตัวละครแถว2แถว3นะ
ถ้าในงานวรรณกรรมเนาะถูกไหมแล้วเหมือนกันพอมาเป็นซีรีส์ปุ๊บเนี่ยพี่รู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตัวสร้างบริบทไงพอมันเป็นตัวสร้างบริบทเป็นตัวสร้างแรงกดดันของสังคมมันเป็นตัวแทนของสแตนดาร์ดของมนุษย์ในขณะนั้นในช่วงเวลานั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจำเป็นจะต้องแข็งแรงซึ่งมันจะต้องส่งผลให้กับตัวเมนคาแรคเตอร์เนาะอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วแถว 2 แถว 3อ่ะวันเนี้ยทำได้ดี ใช่ ทำได้ดีหมายความว่า บางส่วนต้องเอาใหม่บางส่วนทำได้ดี ซึ่งพี่รู้สึกว่าอย่างแบบน้องเพื่อนอ่ะ เพื่อนของทั้งคู่อ่ะนึกออกปะสนุก อืม ดูแล้วมัน อืม ดูแล้วอันเนี้ย รั อั บ นนี้คือ ส่ง แง่งาม ธรรม ของ ชา ชีวิต ติ แหละ แล้วมันทำให้เห็นนะว่าโชคดีแค่ไหนแล้วตัวละครตัวเนี้ยมันถูกรัก ด้วยมิตรภาพของคำว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนรอบข้างที่ยังคงดูมันอยู่เป็นเพื่อนอยู่อะไรเงี้ยแล้วเช่นเดียวกันมันมีศัตรูเหมือนกัน อาจจะเป็นศัตรูในหน้าที่การงานของคุณตำรวจ หรือว่าศัตรูในหน้าที่การงานเหมือนกันกับโฮสต์เบอร์หนึ่งเพราะนางยังเป็นเบอร์2อยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่ง อืม เอาเข้าจริงแล้วอ่ะอารมณ์การงัดงานที่มันเข้ามามันเสมอนะ สมมุติว่าเพื่อนพระเอกกับเพื่อนนายเอกอ่ะเห็นไหมคือคนที่เป็นคิดว่าเป็นแฟนน่ะนะวะก็กับเพื่อนนายเอกอ่ะคือเสมอนะ แต่ว่าไอตัวละครที่เข้ามางัดงานความเป็นปมของตัวพระเอกกับนายเอกอ่ะพี่รู้สึกว่ามันยังไม่เท่า คือดีกรีเขาพยายามจะใส่เท่า เช่นโฮสต์เบอร์หนึ่งกับอีพวกแบบอาชญากรรม หรือแม้กระทั่งเรื่องแบบเจ้านายพ่ออะไรเงี้ยเนาะคือน้ำหนักดูแล้วแบบของคุณตำรวจมันหนักอ่ะ อืม แต่ในขณะของวายุมันดูบางจังเลย อะไรอย่างเงี้ย มันดูเหมือนแบบมันดูเหมือนอีบาร์โฮสเบอร์หนึ่งเนี่ยจงใจร้ายอะอะไร แต่ อย่างเนี้ยเป็นต้น เขาอาจจะวางคาแรคเตอร์เป็นแบบไม่ได้แบบร้ายแบบ อาจจะ ใช่ ร้ายแบบ ใช่ การ์ตูนนะ อาจ อะไร จะ อย่าง ไม่ เงี้ย ได้ อะไรอย่างนี้ ร้ายมากมาย ใช่ นะไม่ได้ ใช่ ร้ายลึกอะไรอย่างเงี้ย อืม มันเข้า คือ ใจ ร้า ได้ ยอะ แต่ว่า คือร้ายแต่ไม่ได้ร้ายแบบฉลาดอ่ะ อืมจริง ไม่รู้สิ มันร้ายแบบเลเยอร์เดียว อารมณ์แบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้คอมพลิเคเต็ดอะไรขนาดนั้นนะแต่ส่วนตัวพี่อะพอมันดูเรื่องมันไม่รู้ว่ามันเพราะเหตุนี้หรือเปล่า มันก็เลยดูแล้วเรื่องอะมันดูย้วยเพราะว่าน้ำหนักมันดูแล้วมันแบบไม่บาลานซ์หรือเปล่า ไม่บาลานซ์ ถ้ามาเทียบอะเนอะถ้ามาเทียบแล้วมันวิธีการวางเทมโปไดนามิกของเรื่องการงัดง้างของตัวละครอะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าก็เลยไม่รู้ว่ามันสาเหตุมาจากอะไร อันนี้พยายามจะแบบมองดูอะนะ แต่ว่าเท่าที่ดูอะไรเงี้ยคือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ออฟบอกแหละ การตัดต่อ อืม พอบางอย่างมันไปแบบ ไปรื้อไปย้วยบางช่วงบางตอนจน บาง จน ช่วง เรา ที่ควรจะต้องกระชับมันกาดแบบ มันควรจะกระชับกว่านี้ แต่ว่าดันแบบถ่วงเวลาไปหน่อย มันก็ได้แบบมันก็เลยกลายเป็นดูมีความย้วยๆบางช็อต อืม อย่างเงี้ย แต่อย่าง ตัวอ ว่า ย่างแล้วกันที่บอกที่ตอนที่บอกว่าอะไรอะตอนที่จังหวะที่มัน1-2อะมันที่อะไรนะลูกค้ามา2 คนอะแล้วก็พลาดทั้ง2 คน แล้วก็เจยุทธเจโรสเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเพราะปุ๊บมันน่าจะฉับไปตรงนั้นนิดนึงเลยก็ฉับไปเลย ไม่ต้องต่อยาวบอกว่าอุ้ยติดอยู่นี่นู่นนี่นู่นดึงไม่ออกนู่นนี่นั่นตรงนั้นมันรู้สึกว่ามันมีความย้วยยาวไปนิดนึงแทนที่จะขำมันไม่ได้ขำอะไม่สุดมันไม่สุด มันไม่สุดนั่นแหละ มันไม่กระชั อัน บ นี้ส่วนตัวนะส่วนตัวที่แบบ จังห ที่ วะ แบบ ที่ ว่าว าม ง องเห็น มา นะ จังหวะที่เขาวางมามันโอเคแหละแต่แค่ผมว่ามันจริงที่บอกการอีดิทพออีดิทปุ๊บมันพลาดมันอาจจะเป็นพลาดกันได้ถ้าพูดโดยรวม มัน เนาะ ไม่คลีน นำ ใช่ไหม ให้ มันอีกนิดนึง มันไม่คลีน มั มันไม่คลีน มันไม่คลีนคัท มัน เพ ไม่ ราะ คลี ว่าน โปรดักชันมันก็มีส่วนประกอบนะคือ แสงสีเสียงมุมกล้องอะยังสวยอยู่ ยังสวยอยู่อันนี้ต้องยอมรับ อย่างซีนแบบเดินเข้ามาร้านอาหารโอ้โห อันนี้สวยมาก เห็นไหมมันมีการแบบว่า EP ที่แล้วเนี่ย เราเห็น พี่ตำรวจเป็นเทพบุตร ถูก ใช่เราได้ เข้าร้านอะไรอย่าง อัน เงี้ย นี้ นะ ว่าวายุเหมือนแบบ มุม นาง แส ล ง อย เสริง มา สวยหมด มันดูสวยแต่มันก็เลยทำให้ดูสบายตา แต่ในเนื้อหาที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นที่ตัวโรสเข้ามาบอกอ๋อเป็นแฟนค่ะ อย่างเงี้ยมันก็เหมือนจะลับแต่ในขณะเดียวกัน มันไม่รู้พูดไม่ถูก ประดักประเดิด หมืน อยู่ จะ เนาะ แบะพูดไม่ถูกหรืออย่างซีนตอนจบอะที่ไปซอยเปลี่ยวอะในความรู้สึกป๊อปนะป๊อปรู้สึกว่ามันขาดความเรียวไปนิดนึง จงใจไป
คือแบบมีคู่หนึ่งมาจูบกันมีผู้หญิงมาเดินตรงนี้แบบนู่นนี่นั่นไหมแล้วแบบเดินไปถึงคือเจอเลยเจอกำลังซื้อขายแบบหรืออะไรกันสักอย่าง มัน ซึ่ง มันเป็นหิน ตรง ที่ เนี้ จะ ย เห็ มัน น ข้าง น่า ใน จะ อยู่ ทำ แล้ว ให้เรารู้สึกมีลุ้นแบบตามตัวละครได้อีกนิดนึงอาจจะ อื แบ ม บ อืมอื เฮ้ย ม เจออะไรแวบมาแล้วมีการแบบหลบด้วยกันก่อนสักมุมนึงแล้วค่อยเดินตามไปแล้วค่อยไปเจอข้างบนหรืออะไรประมาณเนี้ย คือซอยนั้นน่ะถ่ายดีนะสวย อื คือ ม มื ส ด วย แล้ว ส เรา วยเล รู้ ย สึกว่ามันอันตราย และโลเคชันดีไม่ค่อยเห็น อื ไง ม อืม ใช่ ไม่ค่อยเห็นที่อื่ โล น เคชันดี โลเคชันมันมาแล้ว acting อื มัน ม มาแล้ว การเดินดอลลี่เดินตรงเดินตามอะไรมันดีอะ เดินจะใช้แต่ค ปื อ อรู้สึกว่ามันขาดอีกนิดหนึ่ง เนี่ยไอ้ตรงที่แบบ อีความให้เราลุ้นแบบอาจจะแบบ อือ เพิ่มอะไรอีกนิดเดียวอะ อีกนิดเดียวเลยอะ คือเขาสร้างบรรยากาศไปแล้วแหละ แต่แค่เหมือนบรรยากาศมันพา อื เราไม่ ม ได้ไป 100% ว่ามันดูวังเวงมันดูน่ากลัวจริง ๆ นะ แต่ อื ถามว่าม สถานที่มันเอื้อแล้ว อย่างที่พี่ป๊อป เอบอกอะ อ แต่แค่มันยังขาดอะไรบางอย่าง ซึ่งแบบผมว่าจริง ๆ แบบภาพอะ จริง ๆ อะ ถ้าใช้ภาพใน sequence นั้นนะ เป็นภาพตอนเปิดหัว ซึ่งมันเหมือนเป็นภาพข่าว อะไรอย่างเงี้ย แสงที่มันดูสลัวกว่านี้ หรือว่าแบบดูไม่ชัดเจน ผมว่ามันจะดูมีความแบบ มีเงื่อนงำอะไรมากกว่านี้นะ ไม่รู้นะ อะไรเงี้ย อื อันนี้มันดูค่อน อื ข้าง ม เคลียร์ มืดจริงอะ แต่มันเคลียร์ อืม อืม เอ อันนี้ เป็น เห็นด้วยเหมือนป๊อปแล้วก็เหมือนอ๊อฟ แต่รู้สึกของเราไม่รู้สึกว่าเราไม่ได้ขาด แต่รู้สึกว่ามันเกิน ทั้ง EP เนี้ยมันมีอะไรที่เกินจนแบบว่าเกินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้มันขาดอรรถรสไปตอนที่ ตอนนั้นน่ะ คือเรารู้อยู่แล้ว ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการคาดเดา การแก้ไขปัญหาของ 2 ตัวละครตัวเนี้ยต้อง จะ จับ ต้อง ป เป็น ระ ยั กอง ดกันไง มายังไง อะไรอย่างเงี้ย คือเราเห็นล่วงหน้าไง มันเป็นภาพที่เราเห็นอยู่แล้วไง เมื่อกี้เห็นคู่อื่นแล้วปุ๊บเนี่ย เพราะฉะนั้นวิธีการที่ 2 คนนี้ต้องใช้เนี่ยจะใช้แบบเดียวกัน ซึ่งแบบแทนที่จะแบบก็รู้สึกว่า หวีดไหม ก็หวีดนะ แต่มันไปไม่สุด เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คาดเดาแล้วก็รับรู้มาแล้ว อืม แล้วก็ตอนที่น้อง คือโรสอะมองเห็นในสายตา ไม่ใช่โรส ชื่อโรสใช่ไหม? โรสมองเห็นในสายตาของเพื่อนว่า เนี่ยแบบเนี้ยสเปกแกเลยนู่นนี่นั่นโน่น อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ทำไมดูไม่ออกเหรอ? ในขณะที่แบบว่าเพื่อนมองเห็น เนี่ยวายุเดินมาแล้วสายตาแบบว่าเป็นประกายเสียขนาดนั้น แต่ดันมองไม่ออก แล้วก็เดินเข้าไปถึงไปบอกว่า เนี่ยฉันเป็นแฟนนะ อะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเกินมานิดหนึ่ง แล้วมันรู้สึกว่าแทนที่แบบมันจะสมเหตุสมผล กับบทที่เลี้ยวร้อยกันมานะ มันรู้สึกว่าตรงนี้มันโดยรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลน่ะ อืม คือถ้าสม เพ มุ ราะ ติ โร ว่า ส คน มา ที่ แล้ นั่ ว งอยู่ โรส เป็น มา ผู้ห แล้ ญิ ว ง ถูกไหม? อืม ก็ยังจะรู้สึกได้ ฉันก็จะพูดว่าฉันเป็นแฟน แต่พอคน จริง ๆ แล้วคนที่นั่งอยู่แล้วเป็นผู้ชายแล้วหล่ออะ ก็ไม่ควรพูดว่า เป็นโรสค่ะ เป็นแฟน อะไรอย่างงี้ ถูกไหม? อะไรอย่างงี้ ยกตัวอย่างง่าย ๆ ว่า คือเข้าใจแหละว่าต้องการที่จะมีโมเมนต์ตรงนี้เพื่อให้ซีนต่อไปอะวายุพยายามจะตัดใจ แล้วก็ให้ทางนั้นช่วย แต่ อืม จริง ๆ แล้วแค่การปรากฏตัวของโรส แล้วเห็นว่าเป็นเจ้าของร้านพอแล้ว ก็จบแล้วนะ อืม มาบอกว่า ใช่ ฉันน่ะ ๆ ๆ เจ็บกว่า ถูกต้อง คือ อื มัน ม ต้องเหมือนกับมันจะปล่อยพื้นที่ให้เราได้จินตนาการตามเรื่องอะ อื ประ ม มาณ อื นั้น ม น่ะ ๆ ๆ วิธีการบอกว่าเป็นแฟนขาอะ มันเหมือนกับที่เขียนว่าเป็นใคร คนนี้เป็นผู้ต้องหา หรืออะไรนะ ผู้ต้องสงสัยว่าเป็นใคร มันเหมือนอืม กับตอนไอ้แปะ ป้ายแปะข้างหลังว่าตำรวจดูแลประชาชน อะไรใส่ใจความปลอดภัยของประชาชน มันเหมือนกับไอ้ที่มันเป็นแบบอะไรนะ แบตหมด ที่มันเป็นแบบพ อื วก ม กระเป๋าตังค์หาย อะไรแบตหมด อะไรอย่างเงี้ย คือพี่ว่ามันดูเหมือนเป็น เป็น เป็น เป็นหิน Post-it ไปหน่อย ต่าง เป็น ใช่ มัน Post-it หิน แบ เย บ อะ อืม อืม เขา read เอาความรู้ ข้อ สึก มูลมาป้อนให้เรา อื เยอะ ม อืม จนทำให้เราคาดเดา sequence ต่าง ๆ ที่จะตามมาได้ง่ายเกิ อื น ม ไป อือะไร ม ประ อมืาณ ม เนี้ยนะ เป็นไปได้ เป็นไปได้อย่าง อื นั้น ม ก็จริง แต่ แต่ ดี แต่ เล แต่ ย ก็ ก็มันก็จริง ๆ อะเนาะ ค่ เป็น ต้องเป็นอะไร over information นิดหนึ่ง อะไรอย่างงี้ ประมาณหนึ่ง ซึ่งพอมันมีผลกับ การนำร่องความคิดของเราเนาะ ล่วงหน้า อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น information ที่เอามาซัปพอร์ตก็จริง แต่ว่าไอ้ซัปพอร์ตแบบเนี้ย มันสามารถไกด์ในอนาคตด้วยเหมือนกัน เพราะสิ่งที่มันพึงจะเกิดขึ้นเหมือนกัน อะไรเงี้ย ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วอะ ส่วนตัว ลดน้อยลงไปนิดหนึ่ง ใช่ ไอ้ส่วนตัวพี่ ทุกอ เห็ ย่าน ง ด้วยกับดร. ตรงที่แบบว่าเดินเข้ามาแล้วเจอน้องผู้หญิงที่บอกว่า ตัวเที่ยวไหมคะ? อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม กับอีกคู่หนึ่งที่แบบว่าเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา กันหน้าเสาไฟอะ อันนั้นส่วนตัวพี่รู้สึกว่า โอเค คือมันมีคู่แบบนี้ได้ เข้าใจ แต่ว่าวิธีการโซลูชันมันน่าจะต่อยอดขึ้นไปกว่านี้ เช่น สมมุตินะ ถ้าเดินออกมาปุ๊บ แล้วมันไม่ใช่แบบท่าเดียวกันกับที่เราเห็นน่ะ แต่มันเป็นกลายมาเป็นแบบประกบหน้าประกบหลัง ประกบหน้าประกบหลังกันไปนึกออกเปล่า? คือมันไม่ใช่ท่านั้นน่ะ แต่ว่านึกออกไหม? มันยังดู พี่ต้องรู้สึกว่า มัน
โอเคเข้าใจได้ว่ามันจะเป็นโซลูชันในการแก้ไขปัญหา แต่ว่ามัน unexpected ไปอีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ย อืม แทนที่จะเข้ามาแล้วแบบอยู่กันอย่างเงี้ย มันกลายมาเป็นซ้อนกันอย่างเงี้ย แล้วก็แบบนึกออกมานึกภาพออกมามันพี่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นการต่อยอดขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบประมาณนั้น อย่างนี้แหละพอมันเป็นแบบเนี่ยแหละคือ supporting information น่ะมันรอมาให้เราแล้วอะเพราะฉะนั้นมันก็จะไกด์เราไปประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เห็นจริง ๆ ว่ามันก็จะได้ภาพอย่างที่เราเคยเห็นมาก่อน เพราะเขาไกด์มาให้เราแล้ว แต่ที่ไม่โอเคเลยคือตอนจบคราวที่แล้วมันอยู่ไหน ใช่ นั่นน่ะสิกรีดแฮงเกอร์ของฉันอยู่ตรงไหนเนี่ย ฉันดูฉันงอน ฉันน้อยใจ เออ ก็เลยกลายมาเป็น คุณเพ ว่า ชร เอ๊ะ หรือว่า คุณเพชร ลู ก็ ก อธิบายให้ฉันเข้าใจ ถูก ตรง ต้ นี้ อง ด้วย เออ เป็น ฉัน ลู จะ ก ไม่ ภูมิ ย ฝัน อม หรือว่า นะ น้อ เนี่ ง ย จ ภูมิ ริง ๆ ฝั แล้ว น เป็น วะ กลยุทธ์ที่แยบยลมาก คุณ ดู บัญ โน ช โน ร โน คุณ ตัว ต้องอ เนาะ ธิบา คุณ ย บัญช นะ รหยอดไว้แล้วก็ไปเดาเอาแล้วกันนะคะ ว่าจะ EP ไหน เออ อะไรอ หย ย่าง อด เงี้ หรื ย อว่า ยาว และ หรือว่า และ ฝัน และเดาเอาด้วยนะว่ามันเป็นจริงหรือมันเป็นฝัน จริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเก๋ เออ เก๋ดีมันเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ทำให้เราแบบว่า กระตือรือร้นที่จะดู มัน นะ จะดู แบบนี้จริง แล้วคนดูอ ๆ ย่า อ่ะ งเราที่แบบว่าความบริสุทธิ์มีน้อยมากในจิตใจนี่ก็จะรอเมื่อไหร่จะฉากนั้นจะมา เออ สามารถสังเกตได้ด้วยในรีแอคไม่ได้ พอจบ EP นี้แล้วคิดแฮงเกอร์ของ EP 1 ไม่มา EP เป็น แล้ ไง วคืออยู่ไหนอะ ถามเล เอย อ เลิศ นั่น เหี่ แห ยว ละ เหี่ยวเลย เหี่ยวไปทัน อ่ะ ที ในแง่ภาพรวมเราพูดไปแล้ว เราจะพูดถึง เราพูดถึงซีนที่เราชอบกันบ้างดีไหม อ่ะก็ได้ มีซีนที่เราชอบกันบ้างดีไหมหรือว่ามีไม่จำเป็นต้องเป็นซีนก็ได้นะ หรือว่าแอคชั่นใดแอคชั่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่าหุยอันเนี้ยมันชอบจังเลย อย่างพี่เห็นด้วยกับป๊อปมากๆพี่ชอบมากๆ คือซีนวิปครีมนะ เอาตรงๆ อืมอืม คือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าอย่างที่ป๊อปพูดเลยคือมันแย่งซีน แล้วมันเป็นซีนจำแล้วในขณะเดียวกันที่มันเป็นซีนจำขนาดเนี้ยคือหมายถึงว่าตัวละครตัวเนี้ยมันทำเยอะกว่าตัวละครตัวอื่นๆเพราะว่ามันมีแรงกระตุ้นเตือนให้มันต้องดิ้นต้องรนต้องหา ต้องทำให้ได้อะต้องดึงดูดความสนใจของคนมาให้ได้ เพราะว่ามันต้องใช้เงิน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไปตอบโจทย์กับ ความมุ่งหมายของตัวละครนึกออกปะกับแอคชั่นที่มันสามารถดึงความสนใจได้จริง แล้วก็มันเหมือนกับมันเป็นการครีเอทเนี่ยอีเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของตัวละครจริงๆอย่างเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่าไอการทำอะไรก็แล้วแต่แล้วมันไปตอบโจทย์ความต้องการของตัวละครมันไปตอบโจทย์ drive ของตัวละครอ่ะพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันทำให้ตัวละครตัวนี้แข็งแรง แต่ในขณะเดียวกันมันทำเป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นไฮไลท์ไงคือโอ้โหแย่งซีนแบบจำเลยนะ คือวิปครีมหลังจากนี้ฉันแบบคิดดีไม่ได้นะเอาตรงๆ แต่ต่อให้ฉันเห็นมาแบบนี้ไม่รู้กี่รอบเกิดต่อกี่รอบก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเห็นวิปครีมอีกทีมันจะนึกถึงน้องภูมิอ่ะเนี่ยคือมันจะขึ้นมาเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นตัวแบบซีนสร้างความจำเลยอ่ะส่วนตัวนะเออก็เลยชอบค่อนข้างชอบจริง ๆ อืม ชอบซีนอัพ ตอน ที่ ต นั่ อง นที่ เก้าอี้ นั่งเก้าอี้ ที่แบบว่า อันนี้ ที่บอกว่าไม่เคยรู้ เพราะว่า ไม่เคยจนอ่ะนะ มัน ไม่เคยลำบากอะนะ มันเป็นซีนโชว์นะ มัน เออ จะปล่อยให้ได้โซโล่ให้ได้ละเมียดให้ได้ค่อยๆละเมียดอารมณ์ออก เนาะ มา เนาะ แต่สิ่งที่ชอบคือมันบ่งบอกภาวะของตัวละครที่ว่ากำแพงเริ่มละลายแหละ อืม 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 ดูจากฉาก คือเพ ดู ราะ จาก ว่า ฉาก ตัว หลังที่ ตัว ละลาย วา หมดเลย ยุ ไหม เนี่ย เบล เขา อ เป็นแบบสายข้างรักใช่ป่ะ ใช่ แต่คุณ ใช่ ตำรวจเนี่ย ด้วยความที่ตัวแฟนจำลองเนี่ย พูดมาอยู่แล้วปูพื้นฐานมาให้เราแล้วว่า เมื่อไหร่แกจะเปิดใจให้ใครสักที อ่า อืม แต่ซีนนั้นน่ะ ไม่ต้องพูดสักค อืม ำแต่เราเห็นเลย เนาะ รู้เล ด้วย ยการที่เทคไทม์เอนหัวไปข้างหลังก็ดี อมยิ้มนิดนึงก็ดี อ่า ฟังเพลงไปด้วย แค่นั้นน่ะมันเห็นเลยว่า โดนทะลวงเข้าไปที่ใจแล้วจ้ะ เนี่ยคือแบบ กำพง ว่า ละลายแล้วจ้ะ เนาะเพราะแบบว่าให้มันแอคชั่นสปีกอะพี่ว่ามันสร้างแรงกระเพื่อมสำหรับตัวละครมากกว่านะ แล้วมันอย่างที่พี่ปอนพูดในฉากที่เราคุณดูในเรียคือมันมีไมโครแอค ใช่ ไมโครแอคติ้งแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่น้องเขาใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเห็นนะ
มันรู้สึกได้เลยอ่ะ อืม อืม แต่การ แต่ แค่ ตัว เบนหัวไปแป๊บเดียวเทคไท อื ม์แล้ว ม ยกหัวกลับมาแค่เนี้ยโอ้โหมันแบบ เน มัน อะ มันทอล์กลา การ วอ่ะ การ อื ย ม กยิ้มกับแก้มนั้นน่ะ อื นิดเดียว ม อ่ะ เท่ แต่ตั เท่ ว ต ละ รง คร ขั้น แบบนิ่งๆอย่างเงี้ย ดู เอ แบบ อ ดูแบบไม่ค่อยแสดงออกเรื่องความรักเนี่ย ฉันเชื่อเถอะว่าฉากเลิฟซีนจะต้องเผ็ดมาก เพราะเหมือนกับเธอกดดัน เธอแบ อบ ย่า ว่า อย่าว่า ต้อ แต่ งท ฉาก ลา ช่วย ย เอานาง เอ ช่องล่าง อ ฉันไปทาสีหน่อยสิ ทาซีมาเหรอ? ไม่ อันนี้เห็นด้วยพี่เห็นด้ ฉ วย ั กัน บเจ เชื่ มส์ อ อย่างยิ่ง เอ พี่เห็นด้วยกับเจ อ แต่ว่า อื ไม่ ม ว่า ไม่ต้องไปถึงฉากแบบว่า ไม่ต้องถึงเลิฟซีนหรอกนะ พี่ว่าอีกหน่อยอะจะคลั่งรักกว่านี้อีก จะคลั่ง ใช รั่ กกว่า อื ผูก ม จะ ใช่ คลั่งรักก ใช่ ว่า ไหม? จะ ถู คลั่งรักกว่า เออ วายุอีก นางต้องเป็ แอน ค เขื่อน ชั่น แต ใช่ ก กว่า อืม จริง เขื่อนแตกจริง สายอบ อื อุ่น ม ใช้สายตา มันจะละลายแรงมากค่ะ damage เอ มัน อ จะแรง เอ มากค่ะ อ แล้วคนแบบเนี้ยมันจะต้องเอะอะต้องขอกอด เอะอะต้องขอจุ๊บอะ นึกออกเปล่า? อื อุ๊ย ม อารมณ์แบบ ต้อง นั้ ขอ นน่ะ ตต้้อ อง งแบบว่า skinship อะ เขาต้องมีแบบว่าส่วนตัว คือ อะไรอะ อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง มันจะต้องไปป่ายก่ายแปะอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งของอีกคนหนึ่งอะ นึกออกเปล่า? อะไรอ ท ย่า ิ งเงี้ย เหรอ? หรือเอาตีนไก่หน้าผาก อะไรแบบนี้เป็นต้น ไม่ อันนั้นเป็นความสามารถพิเศษช่องล่างฉันคนเดียวเท่านั้น ว้าย แรงมา ถูก ก ต้องจ้ะ ถูกต้องจ้ะ ที่ นี่ ที่ นี่ ทำได้ เอ ไม่ อ ใช่อะไรนะ ทำได้เพราะว่าสะโพกหลุดเลยยกขาขึ้น ถู มาก ได้ ต้อง ถูกต้อง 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 เอ ผม อ นี่ก็จะหมดเวลาแล้วใช่ไหม? ต อื อนนี้ ม ถึง ได้ 10 นาทีเนาะ 10 เดี๋ยว นาที เอ๊ะ เหลือ 8 นาที ได้ต่อ อะ ดอกเตอร์ว่า เอ ไป อ ไง ได้อื่น อันนี้คือของผมที่ชอบไม่ได้มีซีนโดยเฉพาะหรอก พูดถึงตัวละครมากกว่า ในเมื่อมัน อื ในเมื่อมันเป็ ม นชีวิตของคนกลางคืน อะไรอย่างเงี้ย มิติ อื ของตัวละค ม ร การใช้ตัวละครที่อยู่ในอาชีพที่โดยรวมๆอะ เด็กที่ อื มาม ขายของอยู่หน้า อืม หน้าร้า บาน หน้าอะไร ร์ อย่างเงี้ย เป็นการแบบหน้าบาร์ เป็นการเก็บรายละเอียดที่ค่อนข้าง ดี ตัวละค อื รใส่ตัวนี้เข้ามา ม เป็นการเก็บรายละเอียด คือให้เห็นมิติว่าอาชีพกลางคืนมันมีแบบหลากหลายมาก แล้ว อื ก็ ม มันเป็นภาพสะท้อนของอาชีพในเชิงลึกด้วย อืม อาชีพที่มันเกี่ยวข้อง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สะท้อนให้เห็นภาพแน่นอนแหละ ในสังคมไทยด้วยเหมือนกัน ที่แบบว่ามีความหลากหลายของเชื้อ อะไรอะ ชนชั้นมากเลย อืม ฐานะมาก ๆ ตั้งแต่แบบรวยสุดในเรื่องนี้จนแบบว่า คนข้างล่างนี่แหละที่แบบว่า เนาะ ได้แค่นี้ 40 บาทก็ดีใจสุด ๆ อื แล้ว โอ้ ม ขายดี ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันแบบเห็นความหลากหลายที่เขาเก็บมา แล้วก็มันเข้ากับเรื่องด้วย ไม่ใช่แบบจงใจใส่เข้ามา เพราะตัวละครพวกนี้เป็นตัวละครที่เราเห็นในชีวิตจริง มีอยู่ แล้วยั จ ง ริ คิดว่า ง เขาจะมีตัวละครที่อย่างงี้หรือเปล่า ที่เป็นองค์ประกอบอื่นๆน่ะ อื เด็ก ม ที่อๆ ยู่หน้าบาร์ คนที่ขายของนู่นนี่นั่นโน่น เขาก็ใส่เข้ามา รู้สึกว่า เนี่ยคือสิ่งที่ เพราะ โอเคนะ ถ้าเป็นเรา อืม อะจะเป็นเด็ก ไม่ใช่ แรงมาก หรือไถม่ ุงยาหรือ เหรอ? อ๋อ โอ ถ เค ูกต้อง ถุงยา แล้ว ถก็ ุงยา แล้วก็มี 2 อย่างอะลูก อาชีพอีกอย่างหนึ่งสับเยี่ยวจะลูก จริ อง ยู่ในห้องน้ จริ ยัง ไม่พอนะ ใช่ เดี๋ยวโดนเซน ำ เซอร์นะ นี่เป็นศัพท์นี้จ สับ ริง ฉี่ ๆ ดูหน้า จริ ก็เรียกว่าเด็ก ง สับฉี่ อืม ก็จริง อา แล้วมันนอกเห อื นือ ม จากเห็นแบบสภาวะของสังคมแล้วเนาะ พี่ว่ามันเห็นการปลูกสร้างเนาะ การปลูกสร้างความคิดอะ ป เข ลู อื ก ม ฝังความคิดให้เด็ อื ก อย่างงี้ ม เนาะ ใช่ อืม 19 มึงไปเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย มันแบบ โอ้โฮ ตายห่าแล้ว ตอนนี้สังคมไทยกำลังอยู่ในสภาวะไหนวะ นึกออกเปล่า? อืม คือแบบ โอ้โฮ พ่อแม่เขาต้องคิดอะไรยังไงอยู่เนี่ย ถึงแบบบอกลูกว่า 19 แล้วแบบ คือเขาต้องการบอกลูกว่า มึงไม่ต้อง เรียนหรอก อย่างเงี้ยเหร ห อ? รือว่าตัวอยู่ไปมันก็ไม่สบายหรอก มึงไปทำตัวให้มึงสบายดีกว่า อะไรเงี้ย ไปแบบไปเรียน อืม ไปมีอาชีพไปเลย อย่าแบบ ไม่งั้นจะอยู่แบบเดือดร้อนทำไม ไม่รู้ เราไม่รู้ว่าการตีความของคนในสังคมเนาะ เพราะมันสามารถคิดได้หมดเลยอะ แต่ว่ามันเป็น อื คำ ม ถามย้อนกลับมาว่า ซีนเนี้ย ซีนสั้น ๆ แบบเนี้ย มันแสดงถึงสภาวะสังคมระดับหนึ่งเลยนะ แนวค อื วาม ม คิดของคนในสังคมที่มันสามารถตีความได้เลยแหละว่าแบบว่า เฮ้ย คนเป็นพ่อเป็นแม่เขาคิดอะไรอยู่ อื ไอ้ ม การให้ลูกมาขายของตอนกลางคืนน่ะ ง่ายมาก มันเป็นไปได้ ใคร ๆ ก็ต้องดิ้นรนทำมาหากิน แต่ไอ้การที่จะมาปลูกฝังความคิดให้ลูกว่าแบบว่า 19 แล้วมึงไปเลยนะเนี่ย อันเนี้ยน่ากลัวนะ บทนิดเดียวเนี่ยสั่นสะท้านเลยนะ มันสั่นคลอนโครงสร้างสังคมของไทยเลยนะ ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรยังไงขึ้น อะไรเงี้ย แล้วในขณะที่คนเขียนบทเขาต้องการสื่ออะไร อันเนี้ยพี่ว่า โอ้โฮ แสบสันมาก เดี๋ยวเขาจะมาบอกว่าเขาสื่ออะไร เดี๋ยวเชยดูสิ เลิ เขา ศ ต้องร้อนตัว
เขาต้องร้อนตัวเหรอเขาต้องร้อนตัวเหรอไม่เมื่อกี้พอบอกซีนที่ชอบพี่ป๊อปชอบซีนของอาบจะผมว่าชอบซีนข้ามผมชอบซีนของภูมิในห้องน้ำอ่ะ อุ้ยเลิศ นั่นแหละ ผมว่า คิดก็ ผม กะ ว่า ว่าจะ ภูมิ พูดต่อแต่คิดว่าน่าจะต้องมีคนแตะ อืม ผมว่าภูมิเป็นคนเล่นซีนอะไรพวกนี้น่ารักอ่ะ ใช่ อืม คือถามว่ามันแบบดีขนาดนั้นไม่ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าเขาเล่นแล้วเข้ามือตัวเองอ่ะเข้าเบ้าทุกอย่างที่เขาทำได้หมายถึงว่าทั้งอากับกิริยาการจะดีดดิ้นการยิ้มอะไรเงี้ย ซึ่งแบบทำ เขา ไมมั เลื น อดไป เข้า แล้ว กับ เนาะ ทุกอย่าง เขาเลือดไปแล้ว อืม ซึ่งมันไม่ได้ดูเป็น ชอบมาก อดีต มีความ ค ซี วาม มากฉันชอบ ใช่ เพ มา ราะว่า ความ เล่นอ ซี ย่างมัน อืม เล่นอย่างในห้องน้ำนั่นน่ะถ้ามันไม่ฟีลเรียลมันจะดูเฟก ใช่ มากๆเลย มัน นะ ดูเฟก จริง ไม่ มาก ที่ ๆมัน สุด ถ้าไม่ฟิลเรียวอ่ะ เราจะไม่รู้สึกว่าดัดจริต แต่นี่มันดีล อืม จริงๆอ่ะเนกอะ มั มาน แล้ ดู วหนู มัน ยี ดู นี่ ดั มา ด บอก จริต อุ้ย ไง บ้า อื บ้า ม ผู้ชายอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย มันดูดัดจริต ใช่ นะมัน ไม่ ดูเรียว แล้ว จ ผม ริง แล้วคนใกล้ตัวผมก็เป็นอย่างนั้นไง มันก็เลย อุ๊ย รู้สึกว่า ใช่ บอกแล้วไง เจนปัจจุบันอาจจะบอกว่าคลั่งรักแต่เจนพวกฉันเรียกว่าบ้าผู้ชาย ค ค่ะ นใกล้ ง่า ตัวย อยู่ มาก ไกลๆใช่ไหม ใช่ อยู่ ใช่ ไกลๆใช่ไหม ตายแล้ว มันเป็นเรื่องของความโหยหานะเอาตรงๆบางที ถูกต้องความโหยหาและความโหยหิวด้วยปอน แต่การใช้คำว่าโหยหานะไม่แต่ซีนนั้นดีสวยจริงแล้วมันเป็นซีนในห้องน้ำสีแดง มันเลิศตรงนี้คือมันแสดงดีไซเนอร์นะ ความภูมิเล่นตัวเล็กตัวน้อย ความภูมิเล่นเป็นจริตแบบเนี้ย มันดูแบบ มันดูขัดกันคอนทราสต์กับบอดี้เขาไม่รู้ละ จริง แต่ว่ามันดูกันว่าแต่มันก็ดันดูดีและเข้ากันอ่ะ อืม ด้วยตัวเขาอะอะไรเงี้ยมันก็เลยดูเป็นซีนที่น่ารักดีเป็นซีนเล็กๆเนาะแต่เรารู้สึกว่าเขาเก็บดีเทล จริง อื จริ ม งจริงจริงเนี่ยแหละ เพราะพอมันมีผลกับมันมีผลหมดเลยเนาะเรื่องของการแสดงอะมันส่งถึงอารมณ์เราจริงๆอะไรเงี้ยถ้ามันดูแล้วรู้สึกมันจริงปุ๊บอะเราจะรู้สึกแบบหนึ่งดูรู้สึกไม่จริงก็จะเป็นรู้สึกอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย แบบหนึ่ง ซึ่ง ใช่ ซึ่งต่างๆนานาพี่ว่ามันเป็นโลกทัศน์ของตัวละครเนาะที่เขาแบบเขาคิดขึ้นมาเขาสรรสร้างขึ้นมา แล้วก็เอาตัวละครตัวนั้นไปผูกโยงไว้กับอะไรเรื่องอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยแล้วมันเข้ามารวมด้วยกันในเรื่องนี้มันแสดงโลกทัศน์อะไรให้เราเห็น อะไรอย่างเงี้ย คือพี่ว่าอันเนี้ยน่าสนใจ การเอาตัวเด็กตัวเด็กมาขายอย่างเงี้ยโอ้โหเจ๋งชิบหาย เนาะ อืม มันเนียนกริบมากเลย แต่ว่าตอกหน้าแล้วก็ด่าของเราด่า เป็นการด่าอย่างสุภาพที่แบบโอ้โหคำรามแรงมากอ่ะ จริง ๆ แบบชอบเหมือนกันชอบที่ดรพูดเหมือนกันดีมากจริงๆในค แต่ วาม ดู EP 3แล้วว่า แต่เราก็คาดหวังนะว่า EP 3มันก็จะมีอะไรที่เป็นไฮไลท์เด็ดๆอีกอ่ะ เพราะว่าเขาวานให้หนูเป็นสายลับแล้วนะ จะมาเห็น จริง ใช่ อี จริง ส้วมมาแล้วนะอี ต้อง ส้วม ดู มา ต่ ละ อ อีส้วมมาละ อืม ส้วมมาละ แล้วจะ อืม คาดหวังว่าน้องภูมิต้องแต่งชุดเป็นสายลับ แต่คงไม่ถึงแบบกับนาตาชาโรมานอฟนะตึงไม่ต้องถึงขนาดนี้ใช่ไหมโอเคได้ อืม ไม่แต่ว่าเอาเข้าจริงเราก็รู้สึกดีนะรู้สึกดีมากๆที่แบบดูเรื่องนี้ ต่อให้บางอย่างที่เราพูดไปแบบช่วงแรกที่เราพูดแบบว่าเรื่องจังหวะเรื่องอะไรที่มันไม่เข้านั่นนี่นู่นอ่ะ มันเป็นประเด็นที่น้อยมากนะถ้าเทียบกับทั้งเรื่องอ่ะ แต่เราอยากขยายให้เรารู้สึกได้ว่ามันคือเรารู้สึกแบบนี้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริง แล้วทุกคน อืม รู้สึกแบบไหนยังไงบ้างกับซีนไหนยังไงบ้างมาเล่ามาเมาให้เราฟังหน่อย เราชอบเหลือเกินกับการที่เราแชร์ไปแล้วไปสะกิดความอยากเมาอยากบอกอยากเอามา เล่า มันเล่าให้เราฟังนะอะไรเงี้ยชอบจริงๆ แชร์กันบ้าง ว่าชอบไหมชอบสายเดพี่ป๊อปหรือเปล่า ชอบสายเดผมหรือเปล่า อะไรอย่าง ว่ากั นี้ ได้ อะไร อย่าลืมเล่าสู่กันฟังจ้ะอืม ใช่ หรือว่าแบบ ดีจัง หนูคิดว่า คนแรกเต้นเลิศอะไรอย่างเงี้ยหรือหนูตีความแบบกับการนุ่งผ้าขนหนูมาเต้นเป็นอย่างไรอะไรก็ว่ากันมาโอเคนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่มาพูดมาคุยกับพวกเรามาฟังพวกเราพูดคุยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากไปกว่านั้น คือทุกการสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับ การกดไลค์ Subscribe หัวใจแชร์รวมถึงการพูดชื่อเราในทุกช่องทางอย่าลืมนะจ๊ะพูดชื่อเราแล้วก็ติดแฮชแท็กบักคีชแนลให้หน่อยนะเดี๋ยวจะได้ไปตาม ก็จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ตามเรารับได้หมดนะฮะแฮชแท็ก อืม ฝากด้วยนะครับเอาละครับวันนี้พวกเรา4คนต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเราเจอกันข่าวหน้าจะเป็น Love of สีลม EP 3 หรือเปล่า หรือว่าจะมีคลิปอะไรมาก่อนหน้านี้ติดตามกันนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะครับ ไม่ได้ฉันพูดไว้ว่าเฉยๆฉันไม่หมายความว่าจะเป็นอย่างนั้น วันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีจ้า ค่ะขอบคุณ บาย ค่ะ